เห็นอะไรไหมครับเลือกโค้ดแล้วเป็นตัวเลขเหมือนกันด้วยแต่ว่ามันหากันไม่เจอเลย expand ออกมา Banana เบิ้ลทันทีครับตอนนี้ตารางเซลล์1นะครับมีคอลัมน์เพิ่มขึ้นมา1คอลัมน์ผมกลับไปที่เซลล์3คอลัมน์ใหม่ไม่มาครับยังมีแค่3คอลัมน์เหมือนเดิมดูเหมือนว่า Merge Query มันจะใช้งานง่ายแล้วก็มีประโยชน์เยอะนะฮะแต่ว่ามันก็มีข้อควรระวังอยู่พอสมควรข้อควรระวังมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับอย่างแรกนะครับเรื่องของ Data Type ผมมีตารางคอร์สอยู่นะเป็นตารางนี้โดยที่ผมมีคอลัมน์ชื่อโค้ดมีตัวเลขอ้างอิงนะครับ1-7แบบนี้แล้วก็ผมมีตารางเซลล์แล้วก็มีคอลัมน์อ้างอิงก็คือโค้ดซึ่งเป็นตัวเลขเหมือนกัน1-7นะฮะลักษณะนี้ผมจะ merge 2ตารางนี้เข้าด้วยกันนะครับผมไปที่ Home แล้วก็ merge query ผมเลือกตารางเซลล์1แล้วก็เลือกโค้ดเห็นอะไรไหมครับเลือกโค้ดแล้วเป็นตัวเลขเหมือนกันด้วยแต่ว่ามันหากันไม่เจอเลยสาเหตุก็คือ Data Type ของโค้ดในตารางแรกนะครับตัวนี้มันเป็นตัวเลขก็คือมันชิดด้านขวามือแต่โค้ดตัวนี้นะครับมันเป็นตัวหนังสือเป็น text มันชิดซ้ายมือดังนั้น Data Type คนละอย่างกันมันเลยหากันไม่เจอผมลองกดโอเคนะครับแล้วก็ผมลอง expand ดูผม expand คอลัมน์เดียวเป็นเซลล์ข้อมูลเป็น null ทั้งหมดครับลองมาดูที่ตารางเซลล์1นะครับตอนนี้มันเป็น text อยู่ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นตัวเลขนะครับเป็นตัวเลขแล้วก็ชิดขวามือกลับไปดูที่คอร์ส1ข้อมูลมาแล้วครับดังนั้นอย่างแรกที่ต้องระวังก็คือเรื่องของ Data Type เวลาเรา Merge Query Data Type ของคอลัมน์ที่ใช้อ้างอิงต้องเป็น Type เดียวกันเรื่องที่2นะครับผมมีตารางคอร์ส2อยู่เช่นเดิมนะครับผมใช้คอลัมน์โค้ดอ้างอิงนะครับมีเลข1-7แล้วผมจะ Merge กับตารางเซลล์2แต่ตารางเซลล์2มันมีทั้งหมด8บรรทัดนะครับโดยที่โค้ด1นะครับบานาน่ามันซ้ำกันแล้วก็มีเป็น65กับ99ลักษณะนี้ผมจะ merge คอร์ส2กับเซลล์2นะครับผมไปที่ merge query แล้วก็ผมเลือกเซลล์2จากนั้นผมเลือกตารางคอลัมน์อ้างอิงนะครับคอลัมน์ชื่อโค้ดเจอข้อมูล7โลนะครับเจอครบทุกบรรทัดกดโอเคเห็นอะไรไหมครับ Banana มันเจอข้อมูลอยู่2บรรทัดก็คือ65กับ99ตอนนี้มีข้อมูลทั้งหมด1-7นะครับมี7บรรทัดมี7บรรทัดตรงนี้นะฮะผมจะ expand ออกมา Banana เบิ้ลทันทีครับข้อมูลฝั่งของตารางด้านซ้ายมือนะครับซึ่งเดิมมี3คอลัมน์ก็คือ3คอลัมน์นี้ข้อมูลมันเบิ้ลลงมาแล้วก็ตารางที่เรา merge ด้วยนะครับข้อมูลออกมาเป็น65กับ99ตรงนี้นะฮะดังนั้นข้อควรระวังอย่างที่2ก็คือเวลา merge query ระวังตารางที่เราใช้อ้างอิงนะครับตารางที่2
ข้อมูลในตารางต้องไม่ซ้ำกันนะครับบรรทัดต้องไม่ซ้ำกันถ้าข้อมูลในคอลัมน์ที่ใช้อ้างอิงมันมีข้อมูลซ้ำกันมันจะทำให้ข้อมูลนั้นเกิด duplicate ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับอย่างที่3นะครับเรื่องของการเพิ่มคอลัมน์ผมจะเมิร์จนะครับตารางนี้เมิร์จ query ผมเมิร์จกับตารางเซลล์1นะครับเมิร์จกันเจอครบนะครับ7โรทั้งหมดผมกดโอเคทีนี้ผมจะกดเป็น expand all นะครับ expand all column นะกดโอเคได้คอลัมน์ใหม่มา3คอลัมน์นะครับทีนี้ผมจะกลับไปนะครับที่เซลล์1แล้วผมจะเพิ่มคอลัมน์ใหม่อีกสักคอลัมน์หนึ่งผมตั้งชื่อว่าเป็น add column นะครับแล้วก็999ตอนนี้ตารางเซลล์1นะครับมีคอลัมน์เพิ่มขึ้นมา1คอลัมน์ผมกลับไปที่เซลล์3เมื่อสักครู่ที่เรา expand all column ไว้นะครับคอลัมน์ใหม่ไม่มาครับยังมีแค่3คอลัมน์เหมือนเดิมลองมาดูตรงนี้นะครับมีข้อมูลคอลัมน์ใหม่อยู่แต่ว่ามันไม่ถูกติ๊กเลือกสาเหตุนะครับเพราะว่าตอนเรา expand column นะครับเราบอกว่าเราจะ expand แค่3คอลัมน์นี้ซึ่งข้อมูลตรงนี้มันเป็น hard code คำว่า hard code หมายความว่ามันเป็นค่าคงที่ที่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปได้นะครับดังนั้นแม้เราจะเพิ่มคอลัมน์ใหม่ขึ้นมาในตารางมันก็จะไม่ถูก expand ออกมานะครับดังนั้นถ้าเราอยากให้มัน expand ออกมาด้วยนะครับเราก็ต้องกลับเข้าไปกดเพิ่มวิธีทำนะครับมาทำแบบนี้แล้วก็ติ๊กเพิ่มเข้าไปมันก็จะมาเพิ่มขึ้นมาเป็น add column อยู่ตรงนี้ทีนี้ในทางกลับกันผมลองใหม่นะครับผมไปที่เซลล์1นะครับคอลัมน์นี้นะครับผมลบทิ้งผม remove ทิ้งเซลล์1เหลือ3คอลัมน์เหมือนเดิมแล้วนะครับผมกลับไปที่คอส3ใหม่คอลัมน์มันยังอยู่ครับแต่ว่าค่ามันเป็น null สาเหตุก็คือสาเหตุเดียวกันครับมัน expand ทั้งหมด4คอลัมน์โดยที่มีชื่อ add column อยู่ด้วยพอข้อมูลของ add column มันไม่มีแต่ชื่อมันยังอยู่มันก็เลยแสดงคอลัมน์อยู่ตรงนี้แต่ค่าก็เป็น null ดังนั้นข้อควรระวังก็คือการเพิ่มหรือลดคอลัมน์ในตารางที่ใช้อ้างอิงมันจะไม่มานะครับข้อมูลมันจะไม่อัปเดตในกรณีที่เราคลิก expand all ไว้หากเราต้องการให้ข้อมูลนั้นนะมันอัปเดตเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามคอลัมน์ที่มันเพิ่มขึ้นนะครับเราสามารถทำได้โดยที่เราจะต้องเปลี่ยนค่าตรงนี้นะครับให้เป็นไดนามิกคำว่าเป็นไดนามิกหมายความว่าให้มันเปลี่ยนแปลงไปตามข้อมูลที่มันเปลี่ยนแปลงได้ซึ่งมันจะต้องใช้ความรู้เรื่อง encode เพิ่มเติมฝากไว้เป็นข้อสรุปส่งท้ายนะครับเรื่องของการ merge query มีข้อควรระวังอยู่ประมาณ 3-4 เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของ data type นะครับการ merge data type ของคอลัมน์ที่อ้างอิงต้องเป็น type เดียวกันนะครับอย่างที่สองระวังเรื่องของข้อมูลซ้ำนะฮะถ้าข้อมูลของตารางที่2ที่เราใช้ merge นั้นมันมีข้อมูลซ้ำเวลา expand ออกมามันจะเกิด duplicate row ระวังนิดหนึ่งนะฮะเรื่องที่3
การอ้างอิงคอลัมน์ที่มากกว่า1คอลัมน์นะครับลำดับการเลือกคอลัมน์มีความสำคัญนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องที่4เวลาเรา expand คอลัมน์ออกมานะครับค่าที่ได้มันจะเป็น hard code ดังนั้นไม่ว่าคอลัมน์มันจะเพิ่มหรือลดมันจะไม่มีข้อมูลอัปเดตใน query ที่เรา merge เอาไว้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนชื่อคอลัมน์นะครับคอลัมน์ใหม่นั้นก็จะไม่มาด้วยเช่นกันสำหรับการ expand ข้อมูลที่เป็นค่า dynamic ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มหรือลบคอลัมน์หรือว่าเปลี่ยนชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่มเติมเอาไว้ให้ยังไงคอยติดตามกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ให้กดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ